ลับมาพบกับ Kids DIY ค่ะ วันนี้จะชวนน้องๆมาสนุกกับเมนูขนมปัง เราจะ DIY ตกแต่งขนมปังให้มีหน้าตาหลากหลาย ตามจินตนาการด้วยของใกล้ตัวนี่เองค่ะ ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยเราจะเริ่มจากเตรียมส่วนของการตกแต่งหน้านะคะ โดยตัดเป็นรูปทรงต่างๆแบบนี้นำคุกกี้มาวางบนขนมปังจากนั้นนะคะก็นำสาหร่ายที่ตัดเป็นเส้นโค้งทำเป็นคิ้วแล้วก็ตาค่ะเติมปากด้วยแครอทที่ตัดเป็นครึ่งวงกลมแค่นี้ก็เรียบร้อยไป1 หน้าแล้วค่ะมาลองดูวิธีทำที่ใช้วัตถุดิบอย่างอื่นกันบ้างเรียบร้อยแล้วค่ะแซนด์วิชการ์ตูนแค่นี้ขนมปังแซนด์วิชหน้าตาเดิมๆของเรานะคะก็เปลี่ยนหน้าตาให้น่ารักน่ารับประทานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วน้องๆคนไหนจะใส่จินตนาการไหนก็ตกแต่งได้ตามชอบเลยค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ